การลงทุนต้องลงทุนนะตอนที่สินค้ามันราคาไม่แพงถ้าสินค้าราคาแพงก็ขาดโอกาสก็ต้องจ่ายแพงสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็มาอยู่กับ Acer TC 780นะครับไม่แน่ใจว่าผมเคยอัดคลิปแล้วไหมนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับมีลูกค้านำมาตรวจเช็คที่ร้านนะครับแล้วก็พร้อมจอนะครับผมก็แจ้งค่าใช้จ่ายอัปเกรดไปว่าคอมแค่อัปเกรด SSD ก็แรงเลยนะครับแต่พอดีเสนอราคาไปเนี่ยประมาณสัก1,000ปลายๆหรือ 2,000 ต้นๆนะครับพี่เขาไม่เอานะครับพอดีบอกว่าลูกเขาจะเล่นเกมเขาเลยอยากไปซื้อเครื่องใหม่นะครับเขายกมาพร้อมจอเลยจอมีอาการจอลายเหมือนกับตัวพาเนลมันมดเข้านะครับผมก็เลยพี่เขาไม่ซ่อมนะครับพี่เขาบอกว่าจะเอาเครื่องกลับนะครับผมก็เลยมาดูเครื่องสภาพเครื่องแล้วเนี่ยสภาพเครื่องมันแจ๋วอยู่นะครับน่าจะขายได้แล้วก็ไปต่อได้แล้วเพราะว่าถ้าเขาเอากลับไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเขามีลูกคนเดียวเขาจะไปซื้อคอมใหม่อยู่แล้วผมก็เลยบอกว่างั้นผมสนใจจะขายไหมพี่สนใจจะขายไหมเดี๋ยวผมจะซื้อไว้อัปเกรดแล้วก็ขายนะครับพี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขายก็แจ้งไปว่าเดี๋ยวผมซื้อตัวเครื่องเนี่ยรวมกับจอภาพนะครับ 3,000 นะครับพี่จะขายไหมแต่ว่าเครื่องเขาคือฮาร์ดดิสก์เสียนะไม่มีฮาร์ดดิสก์นะแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์เก็บข้อมูลนะหมายถึงว่ามันจะมีแรมนะครับแล้วก็มีตัวเครื่องแล้วก็มีจอที่เสื่อมก็คือจอลายแต่ว่าจอลายเนี่ยมันเป็นคลื่นพอมองเห็นแต่แค่มันเป็นคลื่นเฉยๆพี่เขาบอกว่าขอสัก 4,000 ได้ไหมนะครับผมก็ดูแล้วว่าเครื่องนี้ถ้าอัปเกรดไปเนี่ยน่าจะขายได้อยู่ประมาณสัก6,000 ถึง 7,000 นะครับก็ดูแล้วน่าจะมีกำไรอยู่นิดหน่อยนะครับก็เลยซื้อไว้นะราคา 4,000 ได้จอส่วนจอเนี่ยผมเก็บไว้ใช้เองแหละเพราะว่าจอมันลางนะครับแต่มันพอมองเห็นหมายถึงว่ามันเป็นคลื่นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะถ้าไม่สังเกตนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นคลื่นรบกวนนะครับผมก็เลยเก็บไว้2สโคปนะที่ว่าเวลาใช้คลิปอะไรต่างๆคราวนี้ผมก็ขายเครื่องนี้ได้นะครับลูกค้าก็อัปเกรด SSD แต่ว่าตอนที่ลูกค้ามาเอาคอมตัวเก่าเขาเนี่ยมาซ่อมนะหมายถึงลูกค้าอีกคนนะที่ผมจะเสนอตัวนี้ให้นั่นเพราะว่าเมนบอร์ดมันเสียหรือ CPU เสียแล้วก็เป็นคอมสัก Gen 4นะมันหาอะไรไม่ได้คือมันหาไม่ทันผมก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันนะก็ลองอัปเกรด SE แล้วซื้อซากตัวนี้ไปในราคา 4,000 เลยซื้อเฉพาะซากนะหมายถึงผมเอาแค่ราคาทุนเอาทุนที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยที่ว่ารวมจอแล้วราคา 4,000 เนี่ยแต่ผมขายบอดี้เฉพาะบอดี้ตัวนี้ราคา 4,000 แต่ว่าผมมองว่ากำไรเนี่ยเดี๋ยวผมเอาจอภาพนั่นแหละนะครับเป็นกำไรผมเพราะว่าผมไม่ตั้งใจเอากำไรจากมันอยู่แล้วเพราะว่าลูกค้าเขาเป็นลูกค้าของผมเขาอุตส่าห์มาเนี่ยผมก็เลยอยากจะนำเสนอสิ่งที่ดีให้วิธีการคือผมเอาตัวคอมตัวนี้ที่มีเมนบอร์ดกับ CPU แล้วก็แรมเนี่ยแล้วก็มี power แล้วก็เคสที่ดีเนี่ยในราคา 4,000 แล้วก็ให้พี่เขาอัปเกรด SSD นะเพิ่มเข้าไปแล้วก็ผมคิดค่าลงโปรแกรม500ค่า maintenance ค่าโอนข้อมูลนะครับก็ตกวันนั้นก็อยู่ราคาประมาณ 6,000 กว่าบาทพี่เขาก็โอเคนะครับเพราะว่าถ้าซ่อมคอมตัวเก่าเนี่ยเมนบอร์ดหรือ CPU เสียเนี่ยเรายังไม่ทราบเลยซื้อบอร์ดมาก็ 2,000 กว่าแล้วก็ค่าซ่อมอีกประมาณ500นะครับก็ 2,000 เกือบ 3,000 นะครับแล้วก็เป็น Gen 4นะครับก็ช้านะครับช้ากว่าผมก็เลยเสนอ i3 Gen 7ให้ตัวนี้เป็น Gen 7นะเป็น i3 Gen 7นะครับ i3 Gen 7พี่เขาโอเคผมก็เลยเอาตัวฮาร์ดดิสก์เก่าของพี่เขาเนี่ยมาใส่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะจับประเด็นนะครับสนุกนำไป Adapt Apply กับงานของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลูกค้าหรือฝั่งช่างซ่อมหรือผู้ขายนะครับนำไปแอปพลายเอานะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับมองแบบไหนก็ได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับลูกค้านะพอใจไหมนะครับก็เลยอัปเกรด SSD ให้แล้วก็นำอุปกรณ์ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าของลูกค้าเนี่ยมาใส่เวลาผมอัปเกรด SSD เนี่ยผมจะลง Windows ที่ SSD นะครับ250 กิกนะครับแล้วก็ได้ดีเนี่ยผมจะใช้ฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมเขาเก็บข้อมูลซ่อมไปได้ประมาณสักปีหนึ่งนะครับพี่เขาก็โทรมาบอกว่าเปิดเข้าแต่ Windows แต่หน้าจอหายนะครับหน้าจอหายคือข้อมูลได้ดีหายนะครับนั่นเพราะว่าฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมเขาที่นำมาอัปเกรดพร้อมเครื่องวันนั้นน่ะซึ่งเขาใช้มาตั้งแต่ Gen 4นะครับมันเสีย
ลูกค้าก็ไม่ได้สำรองข้อมูลซึ่งหน้าที่การสำรองข้อมูลเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของ user นะไม่ใช่ช่างเนี่ยจะมีการ maintenance ให้เช่น Windows เราลงใส่ SSD hard disk ไดรฟ์ดีอาจจะลงไว้ที่ hard disk ในอนาคต hard disk มันเสียทั้งก้อนเราก็จะต้องรับผิดชอบเรื่องข้อมูลเองนะจะต้องซื้อ hard disk external ซื้อ flash drive สัก64กิกเก็บไฟล์เอกสารสำคัญหรือใช้ Google Drive หรือ OneDrive นะครับได้15กิกฟรีก็พอเก็บแล้ว15กิกก็เก็บเอกสารสำคัญได้หมดเลยนะครับก็ป้องกันข้อมูลหายได้แล้วผมก็เลยได้ทำการซื้อบอร์ดนะครับซื้อบอร์ดมา recovery ข้อมูลได้หมดเลยนะครับได้หมดนะได้หมดที่ผมทำไปล่าสุดนะก็คือกู้ข้อมูลเนาะลูกค้าคนเดิมเลยนะรอบแรกมาเครื่องเสียเสนอเครื่องนี้ให้ในราคารวมอัปเกรด CD 6,000 กว่านะครับมันคุ้มโอเคนะ6,000 กว่า 6,000 กว่าไปซื้อคอมมือ2เนี่ยไม่ได้ดี i3 Gen 7หรอกสภาพนี้ตัวเครื่อง Acer TC 780เนี่ยมันเป็นเครื่องพรีเมียมเราเรียกว่าเครื่องพรีเมียมนะเดี๋ยวให้ดูว่าเครื่องพรีเมียมเป็นไง USB 3นะครับมีช่อง DVD มีตัวเคสที่แข็งแรงเนี่ยเราเรียกว่าเคสพรีเมียมหรือไม่ใช่เคสตลาดเป็นเคสดีไซน์มาโดยเฉพาะนะตระกูล Acer เนี่ยเคสเขาจะดีมากสวยมากแล้วก็ทนนะครับ power supply ที่เขาใช้ก็ทนนะหลังจากลูกค้าได้ซื้อตัวเครื่องมือ2ไปเนี่ยในราคา 6,000 กว่ารวม up SSD นะก็ใช้ได้ประมาณปีหนึ่งเสร็จปั๊บประมาณเดือนธันวาคม2024นะครับเดือนธันวาคม2024เนี่ยมีอาการไฟล์ข้อมูลหายเพราะว่าตอนที่ผมทำคอมไปเนี่ยผมจะลิงก์เดสก์ท็อปไปที่ไดรฟ์ดีนั่นเป็นเพราะว่าเดือนธันวาคม2024เนี่ยฮาร์ดดิสก์ของลูกค้าเนี่ยมันเสียนะลูกค้าก็เลยมาเข้ารับบริการนะครับก็เกิดการโต้เถียงกันแบบผู้ปัญญาชนนะครับโต้เถียงแบบปัญญาชนเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับบอกว่ามันเป็นที่เครื่องเราเพราะว่าเขาซื้อเครื่องมือ2ไปแล้วเขาใช้ข้อมูลมันหายคือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันประกอบด้วยหลายส่วนนะครับมันมีอุปกรณ์ประมวลผลอุปกรณ์เก็บข้อมูลแล้วก็อุปกรณ์ที่ลงWindows ก็คือตัวนั้นนะ SSD แบบ M2 NVMe ตัวนั้นแหละที่ผมอัปเกรดไปเมื่อก่อนหน้าธันวาคม2024เนี่ยย้อนกลับไปปีหนึ่งเนี่ยก็คืออัพตัวนี้แล้วก็ธันวาคม2024มาเนี่ยมาด้วยอาการฮาร์ดดิสก์มันเสียนะครับก็เกิดการโต้เถียงแบบปัญญาชนคือลูกค้าไม่รู้นะครับลูกค้าไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรข้อมูลเก็บอยู่ที่ไหนธันวาคม2024เนี่ยนะครับก็คือ9 เดือนนะครับ9 เดือนหรือ10 เดือนถัดมาณวันนี้ก็คือประมาณ10 เดือนแต่ว่าย้อนกลับไปเมื่อธันวาคม2024เนี่ยคือฮาร์ดดิสก์เสียจึงทำให้ไดรฟ์ดีมองไม่เห็นแต่โชคดีบอร์ดตัวนี้มันมีขายผมก็เลยซื้อบอร์ดใหม่แล้วก็ย้ายไฟล์ BIOS นะครับไป Recovery กับย้ายไฟล์ BIOS ไป Recovery ใส่บอร์ดใหม่กลับก็กู้ข้อมูลได้นะครับฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมเนี่ยสามารถซ่อมได้แล้วกลับมาทำงานได้แต่ด้วยความที่ผมเป็นช่างผมก็มอง Safety First เนาะ Data Important First ผมก็เลยให้ลูกค้าเนี่ยทำการซื้อฮาร์ดดิสก์1ตัวก็เป็นฮาร์ดดิสก์ใหม่เลยนะยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับน่าจะเป็นยี่ห้อโตอะไรสักอย่างนะบอร์ดตัวนี้ก็น่าจะโตนะโต TT ยี่ห้อ TT พันต้นเองตอนนั้นนะฮาร์ดดิสก์ยังไม่แพงนะครับตอนนี้ฮาร์ดดิสก์น่าจะแพงแล้วนะการลงทุนต้องลงทุนนะตอนที่สินค้ามันราคาไม่แพงถ้าสินค้าราคาแพงก็ขาดโอกาสก็ต้องจ่ายแพงวันนั้นผมก็เลยกู้ข้อมูลแล้วผมก็คิดค่ากู้ข้อมูลแล้วก็คิดค่าฮาร์ดดิสก์แล้วก็มีค่ากู้ข้อมูลค่าซ่อมค่าฮาร์ดดิสก์อะไรต่างๆแต่ว่าผมเสนอทางออกให้ก็คือเนื่องจากว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยตัวเก่าเนี่ยมันไม่ใช้แล้วลูกค้าเอาไปก็ไม่เกิดประโยชน์ผมก็เลยเสนอซื้อในราคา300นะครับซื้อ300เพราะว่าผมจะซื้อไปศึกษาแล้วก็เอาไว้recovery ตัวอื่นนะเผื่อมีกรณีที่ฮาร์ดดิสก์ตัวนั้นนะที่เสียเนี่ยยี่ห้ออะไรสักอย่างเนี่ยที่ผมซื้อบอร์ดมา recovery เนี่ยผมก็ซื้อเก็บไว้300เพราะว่าผมซื้อเอาสาเหตุที่ต้องซื้อเพราะว่าไอ้เจ้าบอร์ดที่ผมซื้อมาก็ราคาสูงอยู่นะสูงอยู่ก็มีต้นทุนผมก็เลยซื้อกับราคา300ก็สรุปแล้วก็คือลูกค้าวันนั้นจ่ายเบ็ดเสร็จไป 2,000 กว่าบาทรวมแวต 2,000 ไปปลายรวมแวตนะครับก็คือจุดธันวาคม2024นะธันวาคม2024เนี่ยคือฮาร์ดดิสก์เสียกู้ข้อมูลได้แต่ Windows ไม่เสีย SSD ที่อัพไปตั้งแต่รอบแรกก็ไม่เสียใช้มาถึงตุลาคมนะครับประมาณสักวันที่3ตุลาคมเนี่ยลูกค้าท่านนี้ก็ไลน์มาบอกว่าพร้อมกับส่งภาพมาบอกว่าเนี่ยมันเป็นอีกแล้วนะครับมันเป็นอะไรนะครับโอเคนะครับมันอาจจะเป็นที่ SSD เสียก็ได้เพราะว่ามันขึ้นcannot boot นะครับ cannot find boot device เนี่ยนะครับมันก็ขึ้นเป็น error มาตรฐานนะครับเราเรียกว่าการไม่เจออุปกรณ์เก็บข้อมูลแต่
มันไม่เจอฮาร์ดดิสก์ซึ่งเก็บ Data ไหมไม่ใช่กระบวนการที่มันฟ้องใน DOS เนี่ยมันคือไม่เจออุปกรณ์เก็บข้อมูลของ Windows นะครับนั่นก็คือ SSD แต่ไม่ได้หมายความว่า SSD อาจจะเสียนะ SSD อาจจะไม่เสียได้นะมาถึงจุดนี้วันนี้นะครับผมก็มีคำอธิบายให้อีกนะครับดีนะลูกค้าท่านนี้เขาก็ยังมาซ่อมกับเราเพราะอะไรฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรามีคำอธิบายให้หมดสำหรับทุกอาการเสียนะครับต่อให้ซ่อมได้หรือซ่อมไม่ได้มีคำอธิบายให้หมดจะซ่อมค่าใช้จ่ายน้อยค่าใช้จ่ายมากมีคำอธิบายให้หมดเป็นเหตุเป็นผลนะครับอันนี้คือสิ่งที่ช่างเนี่ยขาดไม่ได้นะทุกอย่างที่เสียจะต้องอธิบายได้สมเหตุสมผลราคาต้องเป็นราคาตลาดถ้าชาร์จก็ 10-20% น่ะได้ไม่น่าเกลียดนะครับฮาร์ดดิสก์เนี่ยตอนที่ธันวาคม2024เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยประมาณสัก1,200-1,300เนี่ยเวลาผมมาขายเนี่ยเนื่องจากผมเป็นช่างผมต้องชาร์จเพิ่มนะผมก็ขายก็ประมาณ1,500นะครับก็ชาร์จขึ้น200แต่จะไม่ได้ชาร์จขึ้นแบบ 100% นะอะไรแบบนี้เราไม่ควรชาร์จขึ้น 100% เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่มีรับประกันแล้วเคลมได้นะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ทนนะครับเราก็ควรจะเอากำไรประมาณสัก10-20-30%แต่ถ้าผมซื้อมา1,200ผมมาขายเฉพาะฮาร์ดดิสก์ราคา 2,400 นะครับเนี่ยแหละเราเรียกว่ากำไร 100% อันนี้น่าเกลียดอะไรคอมพิวเตอร์เนี่ยนะส่วนมากก็จะได้กำไรประมาณ 10-20% เท่านั้นเองมาหลังๆมาเนี่ยผมให้โอกาสลูกค้าไปซื้อมาเองได้เลยคุณจะได้รู้ว่าการที่คุณวิ่งรถเข้าไปซื้อในห้างหรือสั่งมาในห้างเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงมีค่าเดินทางนะครับต่อให้คุณซื้อออนไลน์มาเสียคุณก็รับประกันไปนะครับแต่เนื่องจากว่าถ้าส่งมาให้เราจัดหาเนี่ยเราก็เป็นประกันของเราแล้วก็พอที่จะเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าพอที่จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยเพื่อให้ใช้งานได้เลยเนี่ยอันนี้เราทำได้แต่ถ้าไปซื้อมาเองนะครับพวกนี้จะต้องลูกค้ารับผิดชอบเองแต่ปัญหามีอีกนะปัญหามีสมมุติว่าลูกค้าซื้อมาเองเนี่ยแล้วมันดันมาเสียที่เราเนี่ยลูกค้าก็โทษเราอีกนะครับเข้าใจไหมมันละเอียดอ่อนนะสำหรับงานช่างเพราะฉะนั้นคือจะต้องชัดเจนในทุกคำพูดเลยคือถ้าคุณไปซื้อมาเองถ้าเสียแล้วก็ไม่รับผิดชอบนะแต่เราทำให้ดีที่สุดคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามประมาณนั้นพอมาวันนี้มันเกิดอาการใหม่ก็คือตุลาคม2025นะตุลาคม2025เกิดอาการใหม่คือไม่สามารถที่จะบูตเข้า Windows ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเปิดนะเป็นอาการนี้เป็นอาการนี้ให้ดูเป็นอาการนี้เลยนะครับอาการนี้เหมือนกับที่เขาถ่ายมาเลย Reboot and select purple boot device or insert boot media in selected boot device and press any key ก็เขาก็บอกทำนองว่าไม่เจออุปกรณ์ในการบูตนั่นแหละนะครับพี่ insert โปรดสอดเสียบอุปกรณ์ในการบูตนะครับกด any key นะครับกด any key ก็ไม่มีผลนะครับไม่มีผลนะครับอาการนี้มันเป็นไปได้หลายส่วนว่าอุปกรณ์เก็บข้อมูลตัว Windows เนี่ยมันเสียนะครับตอนมาถึงผมได้ตัดองค์ประกอบตัวเก็บข้อมูลออกแล้วนะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่เกี่ยวเสียไม่รู้แต่ถอดออกก่อนนะเพื่อตัดระบบเพราะว่าอาการที่บอกมาเนี่ยมันบอกว่า Windows เสียเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับตัว SSD ตัวนั้นนะครับแต่มันอาจจะเกี่ยวกับ SSD ตัวนั้นหรืออาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะคราวนี้เราจะตรวจยังไงนะครับวิธีการตรวจคือเราจะต้องรีบูตนะรีบูตกด Ctrl Alt Delete นะครับแล้วก็กดเดลค้างไว้กดเดลย้ำๆเพื่อเข้าหน้า Setting นะครับสิ่งที่เราจะต้องสังเกตเนี่ยก็คือวันที่ครับนะวันที่เนี่ยทำไมมันย้อนกลับได้วันที่มันเป็น2017ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็น68อันเนี้ยสันนิษฐานหนึ่งเลยคือตัวฐาน BIOS มันหมดนะครับเดี๋ยวผมปิดนะปิดปั๊บนะครับปิดแล้วนะปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมปิดปลั๊กนะครับผมปิดปลั๊กนะครับปิดแล้วนะแล้วผมเปิดใหม่เปิดปลั๊กใหม่นะครับเปิดปลั๊กใหม่นะจากนั้นกดเปิดนะครับ3 2 1กดเปิดแล้วนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้นะครับก็กลับมาเป็นอาการเดิมนะครับไม่เจอบูตดีไวซ์เหมือนเดิมเดี๋ยวผมปิดอีกทีนะครับจากนั้นผมทำการปิดปลั๊กนะครับแล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่งนะครับยังไม่เปิดไฟเข้ามานะครับแช่ไว้ให้ไฟมันหมดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับประมาณนี้นะเราเรียกว่าตามลำดับนะครับเวลาเครื่องมาเนี่ยถ้าเป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลโดยเฉพาะเครื่องสำนักงานเนี่ยเป็นเครื่องบริษัทใหญ่ๆหรือบริษัทดังๆเนี่ยมีข้อมูลสำคัญอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องเซฟตี้ฮาร์ดดิสก์ดีๆนะครับ
การที่เราเปิดปิดหลายรอบโดยไม่ถอดสายไฟออกเนี่ยอันนี้อันตรายมากจะทำให้ฮาร์ดดิสก์เสียนะเราจะต้องถอดสายไฟออกสายสัญญาณ SATA ก็ถอดออกนะครับจากนั้นก็เรามาทดสอบเฉพาะ SSD ตัวนั้นตัวเดียวนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเปิดไฟเข้ามานะครับเปิดไฟนะกดเปิดนะครับเปิดนะปั๊บเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ขึ้นจอขึ้นเหมือนเดิมนะครับขึ้นเหมือนเดิมนะครับคราวนี้เราไปเข้า BIOS ดูนะครับเดลนะครับกดเดลนะครับกดเดล2017นะครับฐาน BIOS มันรีเซ็ตนะครับอันนี้สันนิษฐานที่1นะครับก็คืออุปกรณ์เก็บข้อมูลเสียไหมเราจะต้องไปเช็คนะตัว device นะครับฮาร์ดดิสก์ไม่มีนะฮาร์ดดิสก์ไม่มีกด escape ออกไปย้อนกลับไปหาตัวฮาร์ดดิสก์นะครับดูซิว่าฮาร์ดดิสก์เสียไหมนี่ SSD ไม่เสียนะ Western Blue SN 570 250 กิกไม่เสียนะกดเข้าไปครับไม่เสียนะครับตัวนี้นะ boot device ก็มานะครับเนี่ย boot device มานะ SSD ไม่เสียนะครับอันเนี้ยนะครับดูแล้วน่าจะเกิดจากว่าฐาน BIOS มันรีเซ็ตการตั้งค่าอุปกรณ์เก็บข้อมูลนะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับคือตัวนี้นะครับตัวนี้ boot filter นะครับ boot filter เนี่ยคือ legacy นะครับซึ่งถ้าเป็น Windows 10เนี่ยนะครับมันเหมาะกับใช้โหมดมันจะมีโหมดให้เลือกนะโหมด legacy แล้วก็โหมด UEFI นะครับโหมด UEFI มันจะเข้าถึงอุปกรณ์เก็บข้อมูลเข้าถึงไฟล์ได้ไวกว่ารองรับอุปกรณ์เก็บข้อมูลได้เนื้อที่เยอะกว่า1เท2เท3เท10เทนะครับเป็นโหมด UEFI ซึ่งผมเองเนี่ยเวลาผมฟอร์แมตเนี่ยผมจะตั้งค่าเป็นตัวนี้นะ UEFI แต่ว่าถ้าฐาน BIOS เขารีเซ็ตเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูนะฐาน BIOS เขารีเซ็ตเนี่ยผมก็คือเซต default นะโหลด default นะโหลด default นะครับพอฐาน BIOS มันรีเซ็ตเนี่ยมันจะกลายเป็น legacy นะแสดงว่าเครื่องนี้คือฐาน BIOS มันหมดนะครับฐาน BIOS หมดแล้วค่าการตั้งค่าไว้มันรีเซ็ตทำไมผมถึงไม่เป็น legacy ตั้งแต่ format เลยล่ะเพื่อป้องกันฐาน BIOS หมดมันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ legacy มันจะช้ากว่าการเข้าถึงข้อมูลก็จะช้ากว่ารองรับอุปกรณ์เก็บข้อมูลได้น้อยกว่ามาตรฐานก็คือเราจะส่วนมากเราจะใช้ UEFI ซึ่งถ้าฐาน BIOS หมดเนี่ยค่าจะรีเซ็ตอยู่แล้วยังหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าอะไรค่าพื้นฐานเนี่ยมันไม่ใช่ UEFI ตั้งแต่แรกค่าพื้นฐานมันดันเป็น legacy ไงอันเนี้ยเราจะต้องไปแก้ไขไฟล์เฟิร์มแวร์นะครับว่าถ้าเป็นค่าพื้นฐานให้มีการ UEFI ถ้าฐาน BIOS หมดให้ UEFI เป็นค่าเริ่มแรกต่อให้ฐาน BIOS หมดหรือไม่หมดมันก็จะเป็น UEFI แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเวลา user มาเลือกเนี่ยให้สามารถเลือกเป็น legacy ได้ถ้าใครจะลง Windows 7 Windows XP หรือลง hard disk แบบ80กิกอะไรอย่างเงี้ยใช้เป็น legacy หรือเป็น Windows 7 Windows ธรรมดาเนี่ยใช้ legacy แต่ถ้าเป็น Windows 10 เนี่ย Windows 11 ก็ต้องใช้ UEFI เนี่ยครับประมาณนี้นะครับแสดงว่าเครื่องนี้เกิดจากฐาน BIOS หมดโอเคนะผมกด F10 นะครับกด F10 จากนั้นผมกด Yes นะครับกด Yes นะกดโอเคนะครับจากนั้นเนี่ยดูว่าเครื่องจะบูตเข้า Windows ได้ไหมนะครับประมาณนี้ถ้าตั้งค่าเป็น UEFI นะครับแล้วบูตเข้า Windows ได้แสดงว่าเครื่องนี้คือฐาน BIOS หมดอย่างเดียวนะครับเนี่ยเราก็ได้คำอธิบายกับลูกค้าไปแล้วว่าเป็นอะไรเนี่ยบูตเข้า Windows ได้แล้วเห็นไหมแล้วก็ไม่เจอหน้าจอที่เป็นไดรฟ์ดีเพราะว่าอะไรผมทำไดรฟ์ดีเป็นเดสก์ท็อปนะครับไดรฟ์ดีคือเดสก์ท็อปด็อกิเมนต์จะไปลงไดรฟ์ดีหมดเนี่ยบูตเข้า Windows ได้แล้วนะครับบูตเข้า Windows ได้แล้วกด Restart นะครับแสดงว่าเครื่องนี้ไม่มีอะไรเสียนะครับตัวฮาร์ดดิสก์ก็ไม่เสียมันเกิดจากว่าฐาน BIOS หมดแล้วค่าการบูตเขารีเซ็ตเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็พอได้แนวทางนะครับสำหรับuser สำหรับเพื่อนๆช่างคอมนะก็จะต้องเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็จับจุดนะครับสำหรับน้องใหม่นะจุดสังเกตที่เครื่องฐานหมดเนี่ยเขาจะบูตหน้าจอช้านะครับบูตหน้าจอช้ามากแล้วก็จะมีการปิดเปิดอีกรอบนะครับปิดเปิดหลายรอบ1รอบ2รอบ3รอบ1รอบ2รอบนะครับแล้วก็ถึงจะบูตนะถ้าฐาน BIOS หมดเขาจะเปิดนานนะจุดสังเกตง่ายๆนะครับเนี่ยยังไม่บูตเลยนะครับยังเปิดอยู่ยังหมุนอยู่นะรอสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะบูตขึ้นมานะครับจุดเนี้ยบางท่านเนี่ยถ้าไม่คุ้นกับอาการเนี่ยจะคิดว่าหน้าจอเสียนะแต่จริงๆหน้าจอไม่เสียนะครับ
หรือจะคิดว่าคอมเสียเมนบอร์ดเสียจริงๆไม่เสียนะเกิดจากอะไรนะครับสาเหตุที่ทำไมเป็นแบบนั้นนะครับน่าจะเป็นจอภาพนะครับจอภาพนะเกี่ยวกับตัว HDMI ผมอาจจะเสียบไม่แน่นอะไรต่างๆนะครับ HDMI อาจจะเสียบไม่แน่นนะครับผมเสียบใหม่แล้วนะครับ HDMI เสียบไม่แน่นแล้วก็เลื่อนมา BIOS แล้วก็ Boot Option แล้วก็ Boot Filter เป็น UEFI นะครับมันจะใช้เป็น Windows Boot Manager นะครับเซฟแล้วก็ออกก็ใช้งานได้เลยคันนี้แล้วก็หลังจากนี้เราก็ทดสอบปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาเปิดดูนะครับถ้าเรียบร้อยก็แจ้งลูกค้ามารับได้โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ